แต่ถ้าเราจะตรวจเช็คครับตรวจเช็คสัญญาณพันไม่แน่ใจว่ามาไหมนะครับเนี่ยก็จะมานะครับมาประมาณ4โวลต์นะครับ4โวลต์นะผมใช้กระแสตรงนะครับบางคนบอกว่าวัดไม่ได้เนี่ยอาจจะอยู่ที่เจ้าตัวมิเตอร์นะครับเจ้าตัวมิเตอร์มีปัญหาลองวัดตรงนี้ดูได้ไหมตรงนี้ผมก็วัดไม่ได้ผมวัดเป็น AC ดูได้ไหมAC ได้ประมาณ 2.2 2.3 โวลต์นะครับตรงนี้ได้อยู่นะเนี่ยประมาณนี้ 2.4 2.5 นะครับวัดกระแสตรงตรงนี้นะครับ4.7 โวลต์นะครับด้านนี้ล่ะด้านนี้ได้ไหมด้านนี้อาจจะมีปัญหาไหมนะครับเราก็ลองวัดดูนะครับเนี่ยได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะมีปัญหาในส่วนของเขาเคลือบมานะครับเขาเคลือบมานะดีที่สุดแล้วก็นี่เลยครับวัดที่ขาเขาตรงนี้ถ้าวัดแล้วไม่ได้แสดงว่าอาจจะมีปัญหานะครับเนี่ยตัวนี้อาจจะมีปัญหานะตัวนี้มีนะครับตัวนี้มีนะ 4.7 แต่ชุดนี้ไม่มีมาเนี่ยชุดนี้ไม่มีครับชุดนี้ไม่มีปัญหาละมีปัญหานะครับตัวนี้มีปัญหานะแล้วก็1 กับ 3ตรงนี้นะครับประมาณ 4.6 4.7 นะผมจับผิดขั้วนะครับเราติดลบไม่เป็นไรนะจับผิดขั้วเท่านั้นเองมันแทบอยู่ตรงไหนเมื่อกี้อาจจะหลวมๆนะครับรวมตรงนี้รวมตรงไฟเข้าด้านนี้นะครับก็เลยแทบหน่อยก็อาจจะมีปัญหาไหมนะครับเอาไฟผมหายไฟหายครับโอเคไฟมาแล้วนะครับวัดดูใหม่นะได้ไหมมีนะครับตรงนี้มี 4.7 โวลต์นะ 4.7 นะครับฝั่งนี้ก็มี 4.7 นี่มีนะครับก็ถ้าเราวัดกระแสตรงบ้างกระแสสลับบ้างก็ละอยู่ที่เรานะครับตรงนี้ได้ไหมตรงนี้มี 4.7 นะครับชุดนี้มีนะแต่ชุดนี้ไม่มีเนี่ยชุดนี้ไม่มีเนี่ยชุดนี้ไม่ออกครับชุดนี้มีปัญหานะเนี่ยเราก็ต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับเมื่อไม่มีคราวนี้อยู่ตรงไหนคราวนี้ปัญหาก็จะอยู่ที่ซีเนอร์ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับเขาจะมีซีเนอร์นะอยู่ด้านหลังตัวนี้เนี่ยครับเนี่ยซีเนอร์ตัวนี้อาจจะมีปัญหาครับก็เดี๋ยวเราทำการวัดคอมเข้าไปหรือเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไม่มีไฟตรงนี้มีเห็นไหมครับตรงนี้มาแต่ซีเนอร์ตรงนี้ไม่มาเนี่ยไม่มีแรงดันมานะครับเกิดอะไรขึ้นก็ปิดเลยปิดแล้วก็ถอดแหล่งฉายไฟครับแล้วเราก็วัดความต้านทานครับคราวนี้วัดความต้านทานดูจะเป็นยังไงไม่ได้เราก็ต้องซ่อมในส่วนของเกียร์ได้ไปนะครับลองวัดความต้านทานดูเอาวันนี้แต้มหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเคลือบมาก็อาจจะวัดลำบากนะครับผมแต้มเลยนะแต้มลักษณะนี้เลยไม่ขูดนะครับไม่ขูดแต่เอาหัวแรงแต้มเลยประมาณนี้แต้มเสร็จอาจจะมีก็ได้เพราะว่าเขาเคลือบมานะครับเอาวัดความต้านทานดูครับวัดได้ไหมวัดได้วัดเป็นไดโอดดูครับวัดไดโอดวัดไม่ขึ้นนะสลับครับคราวนี้วัดไดโอดได้ประมาณ 0.6 นะครับตัวนี้เอาแดงจับด้านนี้ 0.3 นี่ครับมันต่างกันนะครับมันต่างกันนะเนี่ย 0.3 ตัวนี้ 0.7 ก็จะต่างกันอยู่นะครับเนี่ย 0.7 ตัวนี้ผมวัดได้เท่าไหร่ 0.3 ก็อาจจะมีปัญหาที่เ
จ้าตัวซีเนอร์ไดโอดตรงนี้นะครับลองวัดดู 0.3 ตรงนี้นะครับอันนี้ล่ะเนี่ย 0.7 0.3 ความต้านทานนะครับความต้านทานเขามีปัญหาไหม 0.6 โอห์มนะครับอันนี้6โอห์มนะ 6.7 โอห์มความต้านทานไม่มีปัญหาเดี๋ยวดูซีเนอร์ครับดูซีเนอร์เป็นหลักก็เดี๋ยวถอดซีเนอร์ออกมาดูก่อนนะครับเป็นซีเนอร์เท่าไหร่โวลต์10เท่าไหร่โวลต์15โวลต์หรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับโอเคครับถอดออกมาเรียบร้อยนะครับรู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกแปลกๆก็เลยถอดเจ้าตัวหม้อแปลงนี้ออกมาก่อนนะครับลองดูกันนะคราวนี้เวลาเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คข้างนอกครับเช็คข้างนอกนะเราตั้งเป็นไดโอดดูนะครับตั้งเป็นไดโอดแล้วก็เอาแดงจับข้างในนะครับจับข้างในนะ 0.7 นะสลับข้างได้ไหมสลับข้างก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ 0.7 นะครับสลับข้างนะตัวนี้เราไม่รู้ว่าตัวไหนเสียตัวไหนดีนะครับนี้ก็ 0.7 แล้วนะปกตินะครับ 0.7 นะสรุปเจ้าหม้อแปลงเกล็ดไดนี่ไม่ได้เสียนะครับไม่ได้เสียนะแล้วเสียที่ไหนคราวนี้ที่เหลือก็จะมาตกอยู่ที่มอสเฟตครับมอสเฟตเราวัดเป็นความต้านทานดูลองดูนะเราวัดได้หลายแบบดูครับจะเป็นยังไงค่า1กับค่า3นะผมวัดเข้าไปไม่ขึ้นอะไรนะ1กับ3ลองดูวัดจะได้อะไรไหมไม่ขึ้นนะครับอันตัวนี้นะครับ1กับ3ตัวนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรขึ้นนะตรงนี้ขึ้นนะเขาจะเป็นชุดกันครับถ้าขึ้นก็จะขึ้นด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า3ตัวเนี่ยจะ1ชุด3ตัวนี้1ชุดเขาขนานกันนั่นเองต่อขนานกันตัวนี้วัดความต้านทานดูไม่ขึ้นอะไรนะครับไม่ขึ้นอะไรนะด้านนี้ขึ้นไหมบางทีวัดความต้านทานไม่ได้วัดเป็นไดโอดดูครับคราวนี้วัดได้หลายแบบดูนะครับวัดขา1กับขา3ไม่มีอะไรนะครับ1กับ3ไม่มีอะไรนะเนี่ย1กับ3ไม่ได้ขึ้นอะไรก็1 2 3นี่ครับก็คือ1ชุดถ้าวัดแล้วจะวัดขึ้นไปด้วยกันทั้งหมดเพราะว่าเขาขนานกันตัวนี้ครับชุดนี้บ้างเนี่ยชุดนี้มีปัญหานะครับชุดนี้เป็นปัญหาวัด1กับ3แล้วเนี่ย1กับ3นะครับเนี่ยก็คือชุดนี้นะแล้วตัวนี้ล่ะลองวัด1กับ3ดูครับก็ไม่ขึ้นอะไร1กับ3สลับก็ไม่ขึ้นนะครับสลับก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยก็ข้ามมาเลยข้ามมาตัวนี้นะครับ1กับ3ก็เหมือนเดิมนะครับวัดเป็นไดโอดนะครับก็วัดหลายๆแบบดูถ้าปกติถ้าเหมือนกันก็จะเหมือนกันทั้งบอร์ดถ้าไม่มีปัญหาอะไร1กับ3ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเนี่ยไม่มีนะด้านนี้ครับ1กับ3นะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะครับขึ้น3ตัวนี้มีปัญหาชุดนี้แหละครับที่มีปัญหานะชุดอื่นเขาไม่มีปัญหาโอเคตัวที่มีปัญหาตัวไหนคราวนี้เราก็ไม่รู้ก็ต้องถอดออกเลยนะครับ1 2 3ตัวนี้ถอดออกนะครับก็เดี๋ยวถอดเจ้าตัวมอสเฟตออกนะครับเวลาถอดก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากนะครับเราก็โปะตัวหัวเข้าไปตรงนี้นะครับโปะตัวหัวเข้าไปให้เขาร้อนขึ้นหน่อยนึงนะครับโปะตัวหัวเข้าไปอาจจะรั่วครับอาจจะมีปัญหาเรื่องมอสเฟตรั่วนะครับเวลาไปทำงานจริงก็เดี๋ยวก็เกิด OC เดี๋ยวก็ทำงานไม่ได้นะครับดึงอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งดึงนะโยกก่อนโยกให้หลุดโยกดูก่อนตรวจสอบว่าเขาได้ความร้อนครบไหมเนี่ยเรียบร้อยนะครับเอาออกแล้วนะครับเอาออกแล้วลองวัดดูนะครับเราอาจจะเจอว่าเสียสักตัวหนึ่งอาจจะโชคดีนะครับผ
ผมถอดถูกข้างไหมอ้าวอย่าบอกนะว่าถอดตัวนี้ออกแล้วใช้ได้เลยครับเนี่ยถอดถูกตัวเลยครับไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยอ่ะหายแล้วนะครับดูตัวนี้สิ1 กับ 3เนี่ย1 กับ 3ครับมีปัญหาเนี่ยตัวนี้เลยโชคดีจริงๆครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าตัวไหนเขารั่วครับรั่วหมดเลยเนี่ยก็เลยทำให้ตัวอื่นรั่วไปด้วยนะครับตัวเดียวนะครับเนี่ยตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับลองดูคราวนี้ลองใส่หม้อแปลงเข้าไปดูเลยครับเป็นยังไงก็มันจะมีหลายแบบนะครับเราก็ต้องทดสอบดูคราวนี้เป็นอะไรที่โชคดีนะครับผมก็ไม่ทราบเพราะว่าไอ้3ตัวเนี้ยเราจะไม่รู้เลยว่าตัวไหนเสียนะครับเพราะว่าเขาขนานกันก็ต้องลองถอดลองวัดดูประมาณทีละตัวแบบนี้นะครับปล่อยไฟเข้าไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะไม่ได้ช็อตนะครับถ้าช็อตนี่เราจะเห็นนะครับแต่นี่เขาไม่ได้ช็อตเขารั่วแล้วถ้าผมไม่ทดสอบแบบนี้แล้วผมจะทดสอบยังไงผมก็จะจ่ายไฟต่ำๆเข้ามาเดี๋ยวก็จะรู้เองครับว่ามีปัญหาอะไรก็ไม่แน่เดี๋ยวลองดูก็ได้นะครับก็เหลือเอาตัวเสียนี่ใส่คืนกลับขึ้นไปว่าแล้วก็เวลาทดสอบจะเป็นยังไงถ้าเกิดรั่วขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำงานได้ไหมที่ไฟต่ำๆโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็วัดที่ตัวนี้ดูนะครับได้ 0.7 นะ0.7 ปกติก็ประมาณนี้0.7 ตัวนี้ 0.7 นะครับตัวนี้คราวนี้ตัวปัญหาด้านนี้นะครับไม่อยากย้ายมุมกล้องเท่าไหร่ตัวนี้ครับเนี่ย 0.7 เท่ากันกับทุกตัวเลยกับทุกชุดนี้โอเคครบแล้วปกตินะครับเสียตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเสียตัวนี้นะครับทำให้ตัวอื่นมีปัญหานะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าเสียยังไงคราวนี้หรือว่ามีปัญหายังไงเพราะว่าเราซ่อมด้านนี้เสร็จเรียบร้อยไม่แน่ตัวนี้อาจจะมีปัญหาแล้วก็ทำให้ตัวนี้มีปัญหาแล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เราทดสอบด้วยเจ้าตัว MOSFET แค่นี้ก่อนได้เลยนะครับทดสอบได้เลยนะแล้วก็อีกอันนึงไฟ300ยังไม่ได้ทดสอบครับไฟ300ยังไม่ได้ทดสอบก็เดี๋ยวทดสอบไฟ300ก่อนโดยเอาเจ้าหลักเซอร์วิสนี้ออกครับเอาหลักเซอร์วิสนี้ออกแล้วก็ลองทดลองด้วยไฟ300ก่อนเราต้องทำทีละสเต็ปนะครับเพราะว่าถ้าผมจ่ายไฟ300เข้ามาตรงนี้เลยก็จะวิ่งมาที่ MOSFET ด้านนี้อาจจะตุ้มเลยก็อาจจะเป็นได้หรือทดลองด้วยไฟต่ำๆก็ได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะ